โอ้พี่ลินทำอะไรคะ ให้อาหารปลานาปาคินทำอะไรครับอาหารปลาสวัสดีวันที่11เนาะอ้าวหมดแล้วร้านลีลาวดีครับผมเชียงรายสวยไหมสวยมากเลยบรรยากาศสวยเนาะสวยมากเลยร้านสวยมากครับร้านสวยมากป่าไม่เล่นร้านหลกป่าเดี๋ยวไฟดูดป่าเอามาให้พ่อมาเด้อมานี่มานี่มาเอามาให้พ่อดูโอ้ดารามาเยอะครับภรรยามาเยอะมากโอเคครับน้ามาคินรอพ่อหน่อยโอเคครับมีบรรยากาศในร้านครับโอเคครับสวัสดีครับพี่นิลินทร์พี่ลินบ๊ายบาย